ตอนนี้ก็ใครมีความสามารถจับปลาได้ก็จับเอาเลยครับเนี่ยปลาเยอะปลาแม่น้ำมูลนะครับเยอะแยะเลยนี่ครับสองฝั่งแม่น้ำมูลขึ้นครับเราจะขับรถไปฝั่งทางโน้นครับถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลจะออกไปทางถนนสายรอบเมืองนะครับว่าจะไปได้หรือไม่นะครับเพราะน้ำท่วมแล้วแม่น้ำมูลอุบลราชธานีครับไหลลงสู่ปากมูล